doing things. ก็คือคนที่มีความสุขและเป็นสุขในการทำบางสิ่งบางอย่าง Every leader ผู้นำทุกๆคน has a dream of what is significant leadership. มีความฝันว่าการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นเป็นยังไง Now I am not sure what is your picture of a happy leader. ข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่าในความฝันของพวกท่านนั้นท่านคิดว่าผู้นำที่มีความสุขเป็นอย่างไร Usually when a person wants to be a leader, โดยปกติแล้วเมื่อมีคนใดคนหนึ่งอยากจะเป็นผู้นำ I'm sure it's true in your country as well as in my สิ่ง country. ที่ข้าพเจ้ากำลังจะพูดนั้นคิดว่าคงเป็นเหมือนกันทั้งที่ประเทศของข้าพเจ้าและประเทศของ They ท่าน always have an image of what they want to change. ผู้ที่อยากจะเป็นผู้นำนั้นมักจะมีภาพไว้ว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไร And they want to do this and do this and do that. แล้วเขาก็ต้องการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ And they are actually defining what for them is significant. และพวกเขาก็จะหาคำจำกัดความและคำนิยามว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขา So Jesus interestingly tells the disciples what should be significant for them if you want to be salt and light. และพระเยซูได้ทรงกล่าวไว้อย่างน่าสนใจมากว่าถ้าคุณอยากจะเป็นเกลือและแสงสว่างนั้นสิ่งใดเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณ And he started off by saying, "Happy are you if you are poor in the spirit." และพระองค์ได้ทรงกล่าวไว้และเริ่มต้นไว้อย่างน่าสนใจว่าคนที่ยากจนด้านฝ่ายวิญญาณก็เป็นสุข Now what is your Thai word for poor in the spirit? Exactly, literally, poor in the spirit. Poor in the spirit, that's how it's translated. Yes. Okay? Okay. The word actually would mean, maybe before I say, what do you think is poor in the spirit? ก่อนที่ข้าพเจ้าจะเริ่มกล่าวต่อไปนั้นขอถามพวกท่านว่าคำว่ายากจนฝ่ายวิญญาณนั้นเป็นอย่างไร How do you understand it? ท่านเข้าใจว่ามีความหมายว่าอะไรคะ Now I know that many of you know what it means to be poor. ข้าพเจ้าเข้าใจว่าหลายคนเข้าใจว่าความยากจนนั้นเป็นอย่างไร But what does it mean to be poor in the spirit? แล้วความยากจนฝ่ายวิญญาณล่ะเป็นอย่างไรอ๋อใช่ What's the word? There's two versions for Bible. The new version is poor in the spirit, but the old version is that you had deficient. You are not fully achieve the spiritual development. Okay. It's helping me to understand the two versions. And don't worry, that's a confusion in every version. เพิ่งอธิบายให้กับอาจารย์ฟังนะคะว่าพระคัมภีร์ของเราเนี่ยในปี 1971 เขาจะเขียนว่าความบกพร่องฝ่ายวิญญาณ ถ้าเกิดแปลใหม่เรียกว่าความยากจนฝ่ายวิญญาณอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าในทุกประเทศมีหลากหลายเวอร์ชันของพระคัมภีร์แล้วก็สับสนด้วยกันทั้งนั้น So when it says poor in the spirit, ดังนั้นเมื่อเราพูดว่ายากจนฝ่ายวิญญาณ it says happy are you because you know your own limitation. พระเยซูได้บอกว่าขอให้ท่านเป็นสุขเถิดเพราะท่านรู้ถึงข้อจำกัดของตัวเอง In the original language that Jesus spoken, ในภาษาดั้งเดิมในรากดั้งเดิมที่พระเยซูทรงพูด it นั้ would น have been blessed are the humble. ความหมายคือผู้ที่ถ่อมใจจงเป็นสุขเถิด Now Jesus started off by telling his disciples, พระเยซูได้เริ่มด้วยการบอกกับสาวกว่า if you want to be salt and light, ถ้าท่านอยากจะเป็นเกลือและแสงสว่าง you need to be a person who can be happy in humility. ท่านจะต้องเป็นคนที่มีความสุขที่จะถ่อมใจ Now if you are thinking of being a leader, เมื่อคุณคิดถึงว่าคุณจะเป็นผู้นำ and if your understanding of leader และความเข้าใจของการเป็นผู้นำของคุณนั้น is that when you stand everybody will bend down คุณมักจะเข้าใจว่าคุณเป็นผู้นำเมื่อคุณยืนขึ้นแล้วทุกคนก้มหัวลง and everybody will bow to you แล้วทุกคนจะก้มหัวให้กับท่าน and everybody will wash your feet. แล้วทุกคนจะล้างเท้าให้กับท่าน You can never be salt and light. ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณไม่มีทางเป็นเกลือและแสงสว่างพระเยซูตรัสไว้อย่างชัดเจน Happy มาก are those who can celebrate humility. พระเยซูทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนมากว่าผู้ที่ถ่อมใจและมีความถ่อมใจนั้นจงเป็นสุขเถิด And that's the advantage you have as young people. และนั่นเป็นสิ่งที่ในฐานะคนอายุยังไม่มากนักมีประโยชน์มาก By the time you come to my age, เมื่อคุณเจริญเติบโตขึ้นแล้วมาถึงอายุของข้าพ you เจ้า will find that humility is not something that you want. เมื่อท่านมีอายุเท่าข้าพเจ้าท่านจะรู้สึกว่าความถ่อมใจไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องการ Jesus was very clear. If you want to be salt and light, you need to be somebody who can be happy in being humble. พระเยซูทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนมากว่าถ้าท่านจะเป็นเกลือและแสงสว่าง ท่านจะต้องมีความสุขกับการถ่อมใจ It is not easy. ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย Because all our leaders we have are people who are never seen as humble people.
เพราะว่าผู้นำที่เรามีทั้งหมดที่เราเห็นนั้น ไม่ใช่คนที่ถูกมองว่าเป็นผู้ที่ถ่อมใจ Because when you go up the ladder of success, เพราะว่าเวลาที่ท่านไต่ระดับความไต่บันไดความสำเร็จนั้น it's very difficult to be somebody who's a humble person. เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะยังคงเป็นผู้ที่ถ่อมใจอยู่ตลอด And เวลา Jesus said, those who can influence the world และพระเยซูทรงตรัสว่าผู้ที่สามารถส่งอิทธิพลให้กับโลกได้ are people who are humble. คือผู้ที่มีความถ่อมใจ People who are not interested in projecting themselves. คนที่ไม่ได้สนใจว่าเขาจะได้รับหน้าถือตาหรือเปล่า Now you can definitely be a leader. แน่นอนว่าท่านเป็นผู้นำได้ But if you're going to be salt and light leader, แต่ถ้าจะเป็นผู้นำแบบ you เกลือ need และ to be แสงส somebody ว่าง who is happy in being humble. ท่านจะต้องมีความสุขกับการที่ตัวเองมีความถ่อ If ม you ใจ want to be noticed every time you do something, ถ้าท่านอยากจะได้รับการนับหน้าถือตาทุกครั้งที่ท่านทำอะไรก็ you ตาม can never be salt and light. ท่านไม่มีทางเป็นเกลือและแสงสว่างได้ If you want to make sure that everybody knows what you're doing, ถ้าท่านต้องการให้ทุกคนรู้ว่าท่านทำอะไรอยู่ you can never be salt and light. แบบนั้นไม่สามารถเป็นเกลือและแสงสว่างได้ And I just want to stop before we go for tea now และตอนนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะ with a very ให้พวกท่านได้ไปเบรก interesting story that I heard, which I use very often. ก่อนที่จะไปเบรกนั้นข้าพเจ้าอยากจะเล่าเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าเล่าบ่อยมาก For many years in my country, I was heading a relief and development organization. ในประเทศของข้าพเจ้าเมื่อตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ในประเทศของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าทำงานในองค์กรด้านการพัฒนาและการบรรเทาสาธารณภัยเป็น Now เว this ลาหลายปี story relates to a man who worked in a relief organization. และเรื่องเล่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานในองค์กรการพัฒนาและบรรเทา And สา he ธารณ was ภัย leading a team in one of the major floods in India. และผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้นำทีมในการไปช่วยคนอื่นที่อยู่ในสภาวะน้ำท่วม And in India, we have many floods. แล้วน้ำท่วมครั้งนี้ก็เป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่มากเพราะว่าอินเดียมีน้ำท่วมบ่อย And this was one flood which he led as a project manager. ๆแล้วก็มีเมื่อประสบอุทกภัยครั้งหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็นำทีมออกไปช่วยคนอื่น And he did a good job. ในฐานะผู้จัดการและผู้นำทีมเขาทำงานได้ดี And มาก after the flood was over, after the work was over, และเมื่อน้ำท่วมก็แห้งเหือดหมดแล้วก็งานก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว he used to tell everybody about what he did. เขาก็จะชอบเล่าให้คนอื่นฟังว่าเขาได้ไปทำอะไรมา His บ้าง name was John. ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าจอห์น And you meet him anytime, และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจ he อกับ will จอห์น talk about this big flood จอห์นจะเล่าให้คุณฟังว่าไอ้ตอนน้ำท่วมครั้งใหญ่นั้นเป็น and ยังไง how he did so much of work, แล้วก็จะเล่าเขาทำงานมากมายตรงไหนบ้างตรงไหน how บ้าง he saved so many people. แล้วจะเล่าให้ฟังว่านี่ดูซิมีตั้งกี่ชีวิต And ที่เขาช่วยมา he was talking about the big flood. แล้วเขาก็จะพูดถึงน้ำท่วมครั้งใหญ่อยู่เสมอ 1 month, 2 months, people didn't worry. แล้วก็ผ่านไปเป็นเดือน1 เดือนก็ดี2 เดือนก็ดีก็ยังเล่าเรื่องนี้อยู่นะ But after some time, และหลังจากผ่านไปสักระยะหนึ่ง people started avoiding John. หลังจากนั้นคนเริ่มไม่อยากเจอหน้าจอห์ Because น when they saw John coming, เพราะว่าเวลาเห็นจอห์นเดินมาแต่ไกล they all knew he was going to talk about the flood. ไอ้นี่ต้องเล่าเรื่องน้ำท่วมแน่นอน And so they started going the other side. หลายคนเริ่มถอยออกห่างเห็นจอห์นมาเริ่มหนี And very soon, when they talk about John, they'll say, John the flood man. หลายครั้งหลังจากนั้นเขาก็เลยเรียกว่าจอห์นน้ำท่วม And the story says, one day John died. แล้วอยู่มาวันหนึ่งจอห์นก็ตาย John went to heaven. จอห์นขึ้นไปบนภูเขาบนสวรรค์ And he was telling everybody about the flood. เมื่อขึ้นไปถึงสวรรค์สิ่งที่จอห์นทำคือไปเล่าให้ทุกคนฟังเรื่อง one น้ำท่ว day ม he met Peter on the road. มีอยู่วันหนึ่งจอห์นก็เดินอยู่บนส And วรรค์แล้วก็เจอกับเปโตร and he started telling Peter about how he worked in India in the big flood. แล้วพอเจอกับเปโตรปุ๊บสิ่งที่จอห์นทำคือเล่าเรื่องน้ำท่วมให้เปโตรฟังว่าเขาไปทำงานอะไรมาบ้างในน้ำท่วมนั้น Just as he was talking, และในขณะที่จอห์นกำลังเล่าเรื่องอุทกภัยและงานของเขาให้ he กับ heard a เปโตรฟั familiar ง tone. จอห์นได้ยินเสียงบางอย่างที่คุ้นหู Somebody sitting behind มีคนนั่งอยู่ข้างหลังคนหนึ่ง said, "Oh no." มีคนข้างหลังได้ยินเสียงคนข้างหลังพูด So ว่า John looked เอา at อีก me. แล้วไม่นะ So John looked at Peter and said, "You know, who is this man? Every time I talk about the flood work, he says, 'Oh no.'" จอห์นถามเปโตรว่าไอ้คนข้างหลังนี่ใครเนี่ยทุกครั้งเลยเวลาฉันเล่าเรื่องน้ำท่วมทีไรเขาต้องบอกว่าไม่นะ And Peter looked at him and said, "Don't worry, he's Noah. He's seen a bigger flood." แล้วเปโตรก็เลยบอกว่าจอห์นไม่ต้องห่วงหรอกคนนั้นน่ะโนอาห์เขาเจอน้ำท่วมใหญ่กว่ามาแล้ว Because if you are going in God's kingdom, there are people who have done much more than us. ดังนั้นมุมมองของเราในเรื่องนี้คือในแผ่นดินของพระเจ้านั้นมีคนที่ทำงานใหญ่กว่าเรามาแล้ว So in the kingdom of God, ดังนั้นในแผ่นดินของพระเจ้า there is no place for a proud person. ไม่มีที่ให้สำหรับคนที่มีความภูมิใจหรือมีความเยื่อ If หยิ่ you งใน want ตัว to เอ be ง salt and light, ถ้าท่านอยากเป็นเกลือและแสงสว่าง you make a choice to be happy with humility.
ท่านจะต้องเลือกที่จะมีความสุข God ที่จะ may ถ่อม not ใจ make you the Prime Minister of Thailand, พระเจ้าคงไม่ได้จะให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย but He may call you to do something very small. แต่พระองค์อาจจะเรียกให้ท่านมาทำบางสิ่งบางอย่างที่เล็กน้อยใน But ประเทศไทย that is what is God's calling, แต่สิ่งเล็กน้อยนั้นคือการทรงเรียกของพระ where เจ้า He will develop you to become a leader. เพราะพระองค์จะพัฒนาตัวของคุณให้เป็น Maybe ผู้น some of you sitting in this room, ำบางครั้งบางทีคนในห้องนี้ที่กำลังนั่งอยู่ when you have dreams of leadership, เมื่อคุณมีความฝันถึงการเป็นผู้น you want to change Thailand, ำคุณอยากจะเปลี่ยนพลิกฟื้นประเทศไทย you want to become a big Prime Minister, คุณอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีของป or ระเท you ศ want to become a big counselor in the parliament, หรือคุณอาจจะอยากจะเป็นสสหรือสวในรัฐสภา or you want to become a big business person, หรืออยากจะเป็นนักธุรกิจที่มีความสำเร็จ or you want to become a famous teacher. หรืออยากจะเป็นครูผู้สอนที่ชื่อเสียงโด่ง Do you ดัง have all your dreams? ในความฝันเหล่านั้นทั้งหมดของคุณ And then God puts you in a place แต่พระเจ้าทรงวางคุณไว้ในที่ที่หนึ่ง where He wants you to learn humility, ที่จะให้คุณเรียนรู้ความถ่อมใจ because that is the person who can be salt and light. เพราะคนที่เรียนรู้เรื่องความถ่อมใจแล้วนั่นแหละถึงจะเป็นเกลือและแสงส We'll ว่าง stop ได้ for tea and then come back. ตอนนี้เรา3:20เราจะไปเบรกสัก15นาทีและกลับมาตอนเวลา3:35นาทีค่ะขอเชิญค่ะ15นาทีนะคะ3:35ค่ะขอบคุณค่ะตรงไหนคุยเลย Is in small groups of 3 around yourself to discuss the passage that we read earlier. สิ่งที่อยากจะให้ทุกท่านทำก็คือจับกลุ่มรอบๆที่เรานั่งอยู่ด้วยกันนะคะสัก3คนแล้วก็อภิปรายพูดคุยกันถึงพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปก่อนหน้าและสิ่งที่เราได้เรียนรู้กัน Now I said from this passage, the first thing that I noticed is that if you want to be salt and light leader, เมื่อข้าพเจ้าพูดถึงว่าพระธรรมตอนนี้นั้นสิ่งที่ข้าพเจ้าสังเกตได้คือหากคุณต้องการเป็นเกลือและแสงสว่าง you need to be a person who can be happy in being humble. คุณจะต้องเป็นคนที่มีความสุขที่จะถ่อมใจ So now I want you to look at the rest of the passage up to verse 12. ตอนนี้ข้าพเจ้าอยากจะให้ทุกท่านดูตั้งแต่ข้อที่2ถึงข้อที่12 and identify the remaining 8 characteristics of a person who can be a salt and light leader. และให้หาคุณลักษณะอีก8ประการของผู้นำที่จะเป็นเกลือและแสงสว่าง Okay, you're going to take the next 10 minutes to do that. เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะให้เวลา10นาทีในการจับกลุ่ม3คนและหาคุณลักษณะอีก8ประการจากข้อ2ถึง12 Or let's take 5 minutes. No, because we don't have much time. 5 ในเมื่อ minutes. เรามีเวลาไม่มากจะให้เวลา5นาทีเท่านั้นนะคะ I gave you one characteristic. ข้าพเจ้าได้ให้คุณลักษณะประการแรกไปแล้ว There are 8 more in that passage. ในนั้นยังมีอีก8ประการ Okay, so next take the next 5 minutes. เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะให้เวลา5นาทีค่ะสำหรับคุณลักษณะ8ประการจากพระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อ2ถึง12 kind of tech, like you have to have tactics and techniques to say, highlight. Yes. Can't stand because I'll be higher than you. I need to be careful, and I can't point my feet to you. And there's more other things that I can't do to other people. It is because we have respect. Okay. Actually, we have the yeah. ก็เป็นของอ่านเจออยู่ใน Challenging. ไม่ภูมิใจในสิ่งเท็จไม่เรียนอ่ะมีความเชื่อที่มั่นก็เขียนไว้เหมือนกันใจแล้วก็บุคคลผู้ใดถูกข่มเหงถูกข่มเหงเพราะเห็นเหตุของพระบาง Because not only young people here, we have also tribal people. So Thai language is a third language. Yeah. Church, triangle, boys. Because normally girls will not dress that in that traditional church, but the boys will.
compassion เท่ากับการมีความสุขนี่ไปกันคนละเรื่องเลย Jesus actually says, happy are those who mourn. พระเยซูบอกว่าผู้ที่โศกเศร้าเป็นสุขเถิด So what's the word in your language for mourning? สำหรับภาษาของเราแล้วคำว่าโศกเศร้ามีความหมายว่ายังไงคะ How ฮะเป็นทุกข์ suffering Suffering? grieving weeping? Okay. Now here is another interesting characteristic. Jesus says, if you want to be salt and light, นี่เป็นคุณสมบัติลักษณะหนึ่งที่น่าสนใจมากที่พระเยซูทรงตรัสไว้ว่าถ้าเราอยากจะเป็นเกลือและแสงสว่าง you have to be a person who is a broken person. เราจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่แตกสลาย A person who is broken about what is happening in the world. บุคคลที่มีใจแตกสลายเมื่อเห็นสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในโลกนี้ A person who is weeping on behalf of the world. คนที่ร้องไห้ให้กับคนในโลก Now again, I am not aware of your culture. ในที่นี้ข้าพเจ้าต้องขอบอกก่อนว่าข้าพเจ้าไม่ได้รู้จักวัฒนธรรมของท่าน But I ดี know in the Indian culture, แต่ข้าพเจ้ารู้ว่าในวัฒนธรรมอินเดีย men should not weep. ผู้ชายไม่ควรร้องไห้ Because when we bring up our children, เพราะว่าเมื่อเรากำลังเลี้ยงลูกของเราให้ and โต if ขึ้น there's นั้น a little boy, and if he cries, we are taught how to tell the boy, don't cry like a girl. เมื่อเรามีลูกชายแล้วลูกชายของเราร้องไห้ เราจะสอนเขาว่าลูกอย่าร้องเหมือนเด็กผู้หญิง Because men are not supposed to cry. เพราะว่าผู้ชายไม่ควรจะร้องไห้ I don't know about Thailand. Is it the same ข้าพเจ้า here? ไม่รู้ว่าประเทศไทยเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ Men are not supposed to weep. ผู้ชายไม่ควรร้องไห้ Only girls cry. มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นแหละที่ร้อง And men are strong people. แล้วผู้ชายเป็นคนแข็งแรงเข้มแข็ง Now, interestingly, in the Bible, น่าสนใจมากเพราะในพระคัมภีร์ the prophets are always people who are crying. นักพยากรณ์ผู้พยากรณ์หลายคนคือคนที่ร้องไห้เป็นประจำเศร้าโศกเป็นประ Jeremiah จำ wept. เยเรมี And then you know Jesus wept. พระเยซูเองก็ทรงร้องไห้ทรงกำแสง And Paul weeps. อาจารย์เปาโลก็ร้องไห้ And the Bible gives an image that if you are going to be salt and light, you need to be a person who has the ability to weep. พระคัมภีร์ได้ให้ภาพพจน์ให้เราเข้าใจได้ว่า ถ้าคุณต้องการเป็นเกลือและแสงสว่างของโลก Not คุ so ณต้อง much, ร้องไห้เป็น not so much weep for yourself. ไม่ใช่การร้องไห้ให้กับตัวเอง When you open the newspaper, เมื่อคุณเปิดหนังสือพิมพ์ในแต่ละวันออก when you มา watch the television, เมื่อคุณมองข่าวดูข่าวในทีวี you should be a person who is broken about what is happening in the world. ท่านควรจะเป็นคนที่รู้สึกเศร้าโศกและใจแตกสลายถึงเห็นถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ Now เกิดขึ้นใน again, โลกนี้ I don't know much about your newspaper. อีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าต้องออกตัวว่าข้าพเจ้าไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์ But ประเทศไทย most newspapers in the world แต่หนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับทั่ว have โลก have a particular format. มักจะมีรูปแบบคล้ายๆกัน The front page บนหน้าหนึ่งหนังสื will อพิ be มพ์ news about the country, จะเป็นข่าวเกี่ยวกับประเทศชาติ usually about the political situation. โดยปกติแล้วก็มักจะเป็นข่าวการเมืองสถานการณ์ทางการ The เมือง last page is usually about sports. พอหน้าสุดท้ายหลังๆ ก็จะเป็นเรื่องกีฬา And then in middle, there's a lot of reflective news. แล้วก็ตรงกลางก็มักจะเป็นบทวิพากษ์วิจารณ์ข่าวต่าง And page 3 is about celebrities. ๆ แล้วหน้า3ก็มักจะเป็นข่าวดารา Now, I don't know how it is here. ไม่รู้ว่าที่นี่จะคล้ายๆกันหรือเปล่า Now, most people แต่คนส่วนมากแล้ว in the world today, ในโลกใบนี้ตอนนี้ they read either page 3 first, คนส่วนมากจะอ่านข่าวดาราก่อน they know who is getting married to whom, จะรู้หมดดาราคนไหนแต่งงานกับใคร they know the latest fashion, จะรู้หมดว่าแฟชั่นล่าสุดเป็นยังไง they know what, all the gossips, แล้วก็รู้หมดข่าวซุบซิบดารามีอะไรบ้างในแต่ละ and วัน they'll go and read the sports page. แล้วค่อยไปอ่านข่าวกีฬา Whether India won the cricket or Thailand won the football. ว่าอินเดียได้มีชนะเลิศในเกมคริกเก็ตหรือว่าฟุตบอล Now ไทย the เป็น rest ฟุ of ตบอ the ลโลกหรือยัง rest of the news is no news. นอกเหนือจากนั้นไม่ใช่ข่าว Now, if you want to be salt and light, แต่ถ้าท่านอยากเป็นเกลือและแสง you ส don't ว่าง start the newspaper on page 3. คุณไม่เริ่มที่ข่าวดารา And if you are sitting in this room as a leader who wants to be used by God, และถ้าคุณนั่งอยู่ในห้องนี้และต้องการจะเป็นผู้นำที่พระเจ้าใช้ได้ I want to ask you which part of the newspaper you start. ข้าพเจ้าอยากจะถามท่านว่าส่วนไหนหน้าไหนของหนังสือพิมพ์ที่ท่านจะเริ่มอ่านก่อน Most leaders ผู้นำส่วนมากแล้ว are up to date with gossip. มักจะอ่านข่าวซุบซิบ They know all the juicy stories, รู้หมดเลยว่าใครมีเรื่องราวอะไรกับใคร but they don't know the simple thing about the condition of their own people. แต่เขากลับไม่รู้สิ่งง่าย
ว่าสถานการณ์ของประชากรในประเทศเขาเป็นอย่างไร They know about all the celebrities of the world. รู้หมดเลยว่าดาราของแม่ประเทศไทยของดาราอเมริกาทั่วโลกเป็นยังไงรู้หมด You can't blame you. You can't We can't blame anybody because the media has taken over. แต่เราก็ไม่สามารถตำหนิใครในห้องนี้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วสื่อมวลชนมันทำให้เป็นอย่างนั้นจริง And it affects everyone. ๆแล้วก็มีผลกระทบกับทุกคน Interesting, isn't it? When Barcelona loses a football match, it looks as though some people in Thailand are sad. มันน่าสนใจใช่ไหมเวลาที่ฟุตบอลทีมบาร์เซโลนาแพ้ปุ๊บคนไทยกลับเศร้า And if Manchester United is gone, finished. แล้วถ้าเกิดสมมติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดเลิกฟุตบอลทีมนี้ไปแย่เลยคนไทยจะ Because รู้สึ we ก go เสียใจ mourning มาก that day. เราจะรู้สึกว่าต้องไว้ทุกข์กันเป็นวันๆทีเดียว Isn't it? We all have our เรารู้สึกอย่างนั้น fans. ใช่ไหม Nothing to do about Thailand. จริงๆไม่มีอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเลยสักนิด Next เดียว morning at breakfast table, you should see the face. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดแพ้หรือว่าไม่ได้แชมป์ขึ้นมาพรุ่งนี้เช้าไปดูหน้าคนในห้องอาหารได้เล In ย Facebook, ใน Facebook ก็ดี don't talk about last night's match. ทุกคนอย่าพูดถึงเรื่องที่แพ้ I am in mourning ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังโศกเศร้า because อยู่ Barcelona lost. เพราะว่าบาร์เซโลนาแพ้ได้ยังไงเนี่ย But here, where your very own people are losing their life, you don't sleep. แต่เวลาที่เรากลับอยู่ในประเทศไทยเรากลับไม่มองถึงคนในคนประเทศไทยด้วยกัน Now, if you want to be salt and light, ถ้าคุณอยากจะเป็นเกลือและแสงสว่าง you need to be a leader who knows what it means to mourn. คุณต้องเป็นผู้นำที่รู้ว่าจะเศร้าโศกเพื่ออะไรกันแน่ And I want to ask you as a young person, ข้าพเจ้าอยากจะถามทุกท่านในฐานะที่เป็นผู้นำ are รุ่นใหม่ you up to date with what happens in your context? คุณรู้ความเคลื่อนไหวและข่าวคราวในประเทศไทยดีแล้วหรือยัง I'm not saying don't follow the latest news in the world, ข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าอย่าไปอ่านข่าวต่างประเทศ but the newspaper's news is not the real news. แต่ข่าวในหนังสือพิมพ์บางครั้งไม่ใช่มุมมองที่แท้จริง That is news about celebrities, บางครั้งข่าวมักจะเต็มไปด้วยข่าวดารา but there is ordinary news of ordinary people. แต่กระนั้นก็ตามยังมีข่าวธรรมดาที่พูดเรื่องราวของคนธรรมดา Jesus looked at the people พระเยซูทรงมองถึงประชากรของพระ and อง he ค์ felt sad in his heart. และพระองค์ทรงโศกเศร้าในพระทัย He said they are like sheep without a shepherd. พระองค์ทรงบอกว่าเขาเหมือนแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยง If you want to be a leader who's going to be salt and light, ถ้าท่านอยากจะเป็นผู้นำที่เป็นเกลือและแสงส Jesus ว่าง said, happy are you because you mourn. พระองค์ทรงบอกว่าผู้ที่โศกเศร้าจงเป็นสุขเถิด If you don't have newspapers which are good, ถ้าคุณไม่มีหนังสือพิมพ์ดี change the newspaper. ๆ เปลี่ยนหนังสือพิมพ์ซะ There are many good newspapers which talk about real situations. มีหนังสือพิมพ์หลายฉบับที่เป็นหนังสือพิมพ์ที่ดี และพูดถึงสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้ Watch น TV channels which tell you something about life. พยายามดูทีวีในช่องที่พูดถึงข่าวที่เป็น Don't จริง simply spend all your time watching Star World. I don't know whether they get Star World here. อย่าใช้เวลาทั้งวันเพื่อจะดูหนังหรือดูข่าวดาราทั้งวัน It's good to watch some of these. ก็ดีเหมือนกันถ้าเราจะดูภาพยนตร์บ้าง But if you're going to be a person whom God is going to use as salt and light leader, แต่ถ้าท่านจะเป็นผู้นำที่เป็นเกลือและแสงสว่างและเป็นผู้นำที่พระเจ้าจะใช้ท่านได้ he said, blessed are those who mourn. พระองค์ทรงบอกว่าผู้ที่โศกเศร้า What is the other จงเป็นสุขเถิด characteristic you noticed? อันที่สามล่ะคะมีคุณลักษณะใดบ้างคุณลักษณะที่สาม She Who said the something onion? there. The meek? She was telling something. Ask her what is it? the meekness Meekness. ความอ่อนโยน Bad word. เป็นคำที่แย่มาก Today's world, there is no place for a meek person. ในโลกปัจจุบันนี้ผู้ที่อ่อนโยนไม่มีที่ให้เขายืน Now, what is the word in Thai language? What's the image that comes to you when you see meekness? เมื่อเวลาเราพูดถึงคำว่าอ่อนโยนในบริบทประเทศไทยของเราคิดถึงอะไรคะ When you hear the word meekness, เมื่อเราได้ยินคำว่าอ่อนโยน what is the picture that comes to you? เราเห็นภาพอะไรก่อนอย่างแรกเลย Huh? Loser. ผู้แพ้ Interesting. Loser. น่าสนใจมาก Anyone else? lady a woman A woman. Interesting. Why do you say a woman? ทำไมถึงพูดว่าเป็นผู้หญิงคะ because all the women are meek and nice soft All the women are meek and nice and soft. Is that what you said? Okay. เพราะว่าผู้หญิงส่วนมากก็อ่อนนุ่มอ่อนโยน Okay. Huh? You were saying something? เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมไทยที่เราจะมองภาพผู้หญิงแบบนั้นนะคะ Okay. But is meekness something that women like to be meek or they want to break it? แล้วผู้หญิงอยากจะเป็นคนอ่อนโยนหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงแบบความรู้สึกแบบนี้คะ What do you นิ่ง think? What's the image? เราได้ภาพลักษณ์อะไรเวลาเราพูดถึง What คำ do ว่า you อ่อ say? นโยนเราคิดถึงอะไรในสมองเป็นอย่างแรกคะ
kind heart Huh? a kind heart Kind heart, yeah. But is that something that you like being like that? แล้วจริงๆแล้วเราชอบที่จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า We say the image of women in Thailand is somebody who is meek. But do women like it or do they want to break it? เราอาจจะบอกว่าผู้หญิงไทยส่วนมากภาพพจน์คือเป็นคนอ่อนโยนแล้วจริงๆเราอยากจะให้เป็นแบบนั้นไหมหรือเราอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น It's already it's good enough Huh? To be meek is not to be weak it's different so it's good to be meek It's good to be meek? เพราะฉะนั้นการอ่อนโยนเป็นเรื่องที่ดี Yeah, anyone else? How many people think it's good to be meek? ในที่นี้มีใครบ้างคะคิดว่าอ่อนโยนเป็นเรื่องที่ดี Oh, very good. ดีมากครับ Very good. Because generally the world has no place for meek people. ดีมากเพราะว่าปกติแล้วโลกนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคนอ่อนโยน Because in my country they say, เพราะในประเทศของข้าพเจ้าเขาพูดกันว่า if you are meek, ถ้าคุณอ่อนแอ people will sit on your head. คนจะนั่งอยู่บนหัวคุณ Do they say it in Thailand? มีคำพูดคล้ายๆกันนี้ในประเทศไทย They ไหม said ครับ if you are always a very meek person, ถ้าคุณเป็นคนอ่อนโยนอยู่เสมอ people will stamp on you. ผู้คนจะเหยียบย่ำคุณ In English they say you should be street smart. Street smart. ในภาษาอังกฤษเขาบอกว่าคุณควรจะฉลาดและรู้ว่าควรจะทำตัวอย่างไร You have to be a clever person. คุณต้องเป็นคนฉลาด And so basically the world in which we live, leaders are not expected to be meek people. ดังนั้นในโลกที่เรากำลังมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ ผู้นำไม่ควรจะอ่อนโยน Because leaders have to push their way. หลายๆครั้งคนจะมีภาพลักษณ์ว่าผู้นำจะต้องเอาเต็มที่ต้องสุดกำลัง So if you don't agree, ถ้าคุณไม่เห็นด้วย a leader will have to take firm action. ผู้นำถ้ามีคนไม่เห็นด้วยผู้นำจะต้องจัดการอย่างเด็ดขาด How many of you would like to be meek leaders? มีใครในที่นี้บ้างอยากเป็นผู้นำ Especially when it comes to leadership. โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามาพูดถึงความเป็นผู้นำการเป็นผู้นำ Meekness is usually seen as weakness. บ่อยครั้งความอ่อนโยนถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอ Now it doesn't mean meekness is not strong. ข้าพเจ้าไม่ได้หมายความว่าความอ่อนโยนแปลว่าไม่เข้มแข็ง But you don't push your way. แต่คุณไม่ได้เอาเต็มที่ไม่ได้ต้องการให้สิ่งเกิด And ขึ้นตาม Jesus ความคิดของคุณ interestingly said, if you want to be salt and light, และพระเยซูได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า You ถ้า have คุณต้องการ to เป็น be a เกลือและแสง meek สว่าง person. คุณต้องเป็นคนที่อ่อนโยน because it says, if you are meek, you will inherit the earth. เพราะว่าบอกว่าถ้าท่านเป็นผู้อ่อนโยนท่านจะได้รับแผ่นโลกเป็นมรดก Now I'm sorry, I can't give you examples from Thailand. ข้าพเจ้าขออภัยที่ข้าพเจ้าไม่สามารถหา My ตัวอย่าง knowledge จากประเทศไท about ย your ได้ history may not be as good as it should be. เพราะว่าข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา Now นั้น I ดี know พอ my หรือไม่